เดินทางไปถนนแอตแลนติกโรดนะจ๊ะพี่น้องถนนแอตแลนติกโรดนี่ก็เป็นถนนที่มีความหวาดเสียวแห่งหนึ่งในโลกคือกันจ้ะเมื่อใดที่ลมทะเลขึ้นแห้งๆน้ำมันก็จะซัดขึ้นมาถึงถนนนะจ๊ะวันนี้ก็ถือว่าอากาศไม่ค่อยดีเป็นไรดีก็จะมีคนยางออก
บ้านท้ายลงใส่บัวบ้านจะลงไปแล้วลงแห้งไปอยู่เราใส่เสื้อมาบอกคอแล้วพี่น้องอากาศเย็นใส่15อย่างไปเบิ่งทางนี้ใส่ผู้ใส่เครื่องหมวกข้างในแล้วก็เอาเสื้อที่ใส่เดี๋ยวไปเบิ่งทางด้านนี้กันพี่น้องตอนนี้มีกำแพงกันล้มสาวภูมายืนอยู่ตรงนี้ไข่แนวพี่น้องเนี่ยบางลงไปพอลมมันมาจากทางนี้เนาะมายืนตรงนี้ก็ค่อยไข่แนวจากน้อยดูนะพี่น้องขึ้นน้ำทะเลมายืนตรงนี้ไข่แนวจากน้อยเลยพี่น้องไปยืนอยู่บางอื่นนี่ไอ้สันจดกล้องสิหลุดจากมือพูดละจ้ะลงคักเดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้กันเด้อพอออกมาช่องนี้พี่น้องมาแล้ว
นี่เราก็จะพาเดินรอบนะคะออกกำลังกายกันจ้ะเดินอ้อมอีกจากรอบนึงรอบเขาตรงบริเวณมันเนี่ยกิจพักรถที่มีร้านกาแฟนี่เนี่ยให้คนมาเที่ยวชมตรงนี้เนี่ยจ้ะสามารถเดินอ้อมได้มาย่างกันมาย่างตกขางนี่ดีเนี่ยพี่น้องบ่ลมทางนี้อันเขากันไว้ถ้าเบิ้งแนวเอาไว้อีกด้านนึงคือลมแห้งอยู่พี่น้องมันก็จะมีเด็กๆแม่พามาเจอชาวบ้านนะคือเป็นจ้ะปูตัวเดิมอายุปูตัวเดิมจ้ะปูตัวเดิมเพื่อนเอาเศษวัสดุที่คนทิ้งลงมาน้ำทะเลให้จ้ะพลาสติกทั้งหลายโตก่อนกันได้เป็นลูกบ้านกันจ้าบัดเนี่ย